ช่างพิกัดต่อไปคือไปหาผู้เช่าฮัลโหลเป็นไงบ้างคะอะไรนะกระเช้าเห็นวิวไหมทุกคนมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้หรอมาเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนฉันไหมนั่งกันละม้องละแม้งเลย